เช้าวันนี้ไม่อยากเดินไปดูในสวนเลยเพราะอะไรรู้ไหมนี่แหละเมื่อคืนฝนก็นำมาเลยพายุเข้าน้ำล้นสระฝั่งนี้ขนาดนี้นะครับแล้วฝั่งนู้นจะเหลือหรือไปดูกันเรียบร้อยครับหนักกว่ารอบที่แล้วของเดิมเพิ่งแห้งนะครับยังแห้งไม่หมดเลยของใหม่มาอีกแล้วนี่แหละครับภัยธรรมชาติหมดเลยหนักกว่ารอบที่แล้วอีกดีนะครับที่เรายกโคกไว้